สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้องมายางออกกำลังกายอยู่ทะเลสาบบนเกาะจ้าพี่น้องมือนี่ลมแห้งแล้วก็มีคลื่นจ้าพี่น้องเฮ็ดให้เป็นบรรยากาศที่สวยงามจ้ามีกะสิปิดเสียงจ้าพี่น้องจ้าให้พี่น้องเบิ่งทะเลสาบแล้วก็เบิ่งคลื่นที่ซัดกระทบฝั่งทะเลสาบแล้วก็ฟังเสียงคลื่นถ้าเป็นคลื่นแห้งเสียงลมแห้งมีกระสิบปิดไปจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวยางไปออกกำลังกายชมธรรมชาติชมทะเลสาบมันมีจ้ามาจ้าจ้าเพื่อนๆจ้าพอย่างมาสักพักมาถึงตรงนี้แล้วก็เห็นป้ายนี่จ้าที่เป็นป้ายครอบครัวแล้วก็แสดงให้เห็นว่าหม้องนี่สามารถมาอาบน้ำโดยที่บ่ต้องใส่เสื้อผ้าได้จ้าพี่น้องจ้านั่นก็คือว่าถอดผ้าอาบน้ำได้เลยจ้าพี่น้องหม้องนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิบ่มีผู้ใดมาอาบดอกจ้า คลื่นแรงแล้วก็ลมแห้งจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าวิคิดว่าหน้าร้อนน่ะจ้าพี่น้องจ้าก็สิมีกลุ่มที่เพิ่นแบบว่ามักสบายบ่ต้องใส่เสื้อผ้าก็ลงเล่นน้ำกันเลยได้อย่างอิสระจ้าพี่น้องจ้าวิคิดว่าสิมีคนมาหลายจ้าเดี๋ยวหน้าร้อนวิสิมาเล่นน้ำจ้าแต่ว่าก็คือสิบ่ถอดผ้าเล่นน้ำดอกเนาะ มาเบิ่งว่าเพิ่น
มีอีหลีบ่จ้าก็ต้องมีแหละเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นติดป้ายประกาศไว้แล้วติดป้ายบอกไว้แล้วว่าสามารถถอดผ้าอาบน้ำได้หม้องนี้จ้าก็สิเป็นหม้องหาดเป็นทะเลส่วนตัวหรือว่าบ่ค่อยมีคนมาจ้าหม้องนี้คิดว่าเด้อนี่เพราะว่าวิก็มาครั้งแรกคือกันจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งจ้าเพราะว่าลมมันแรงแล้วก็มีคลื่นแล้วก็เป็นทะเลที่แบบว่าสุดลูกหูลูกตางามแล้วมื้อนี้บรรยากาศก็ดีก็เลยพาพี่น้องมาชมจ้าว่าหม้องที่เขาเจ้าอาบน้ำบ่ใส่เสื้อผ้ามีอยู่จริงจ้าพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวสิพามาชมจ้าแต่ว่าก็คือสิเฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องจ้า ขนาดให้เห็นคนก็ยังยากก็ยังมีปัญหาอยู่ไปถ่ายคนบ่ใส่เสื้อผ้าแค่ก็สิกรี๊ดแตกแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวชมไปนำกันต่อจ้าพี่น้องฟังเสียงคลื่นเพลินๆผ่อนคลายสบายใจไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอให้มีความสุขในการรับชมจ้า
จ้าเพื่อนๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วหมดเวลาแล้วจ้าพี่น้องมีพาพี่น้องไปฟังเสียงคลื่นแล้วก็ชมทะเลเนาะจ้ากับบรรยากาศที่ลมแห้งจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วิก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบา